มาเอาโลดนะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับบรรยากาศตอนเช้าปลาสมคือเก่าเลยบรรยากาศตอนเช้าก่อนโรงงานครับพี่น้อง กี่คน ไอ้วัดไปร่วมวงน้ำเขาเจวัด ให้วางมาถ้าลงมาให้วางมา ไอ้วัดต้องเลี้ยมหรอกไปร่วมน้ำเขาบ่ กิจกรรมตอนเช้าก่อนโรงงาน เอาเขายัง พร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนอุ้ยบ่ได้เอาลุย มาพี่น้อง เดี๋ยว2 บาทเด้อ 2 เหรียญนะ2 เหรียญต้องโยน2 เหรียญ ตอนเช้าครับบรรยากาศตอนเช้าปลาสมคือเก่าแล้วครับ ให้ลูกพี่จะเป็นหัวหน้าเจ้าโคนก่อนหมู่ด้วยเอาแม่ อากาศหนาวครับมื้อนี้11-12องศาคือเก่าครับ เหยียบเสียน เออ ไม่เหยียบ เอามา โอ้ย